ามาดูโรงแรมเปิดใหม่ที่หัวหินกับบีชคลับของโรงแรมที่ติดทะเลแบบนี้เลยที่หาดเขาเต่าก็คือสงบสุดๆเลยค่ะกับสายครอบครัวก็คือต้องเลิฟกับสไลเดอร์ที่น่าเล่นมากๆเด็กจะต้องชอบแน่นอนเห็นแล้วอยากจะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาลงเลยจ้าที่นี่คือ Best Western Plus Canapes Hotel หัวหินเปิดใหม่คริสต์มาสที่ผ่านมานี่เองค่ะมาถึงล็อบบี้คือสวยอลังมากห้องพักก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันมีห้องแบบมีอ่างแบบนี้ด้วยนะหรือจะเป็นห้องแฟมิลี่ห้องวิวสระว่ายน้ำแบบนี้สามารถเดินลงสระไปได้เลยดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของโรงแรมเลยค่ะ